บนโซเชียลมีการแชร์ว่ารางวัลโนเบลปีล่าสุดค้นพบว่าการอดอาหารจะทำให้เซลล์เกิดกระบวนการที่มีผลดีต่อสุขภาพลดการแก่เร็วและป้องกันโรคได้ชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบแล้วนะครับบุคคลที่ถูกแชร์กันในภาพนี้คือโยชิโนริโอซุมินักชีววิทยาชาวญี่ปุ่นผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ในปี 2559 นี้จริงๆครับแต่สิ่งที่เขาค้นพบนั้นใช่การอดอาหารเพื่อสุขภาพอย่างที่แชร์กันหรือไม่ผมจึงเดินทางไปสอบถามจากอาจารย์ที่ภาควิชาจุลชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาครับเรื่องที่แชร์กันนี้จริงไหมครับในงานวิจัยของศาสตราจารย์ญี่ปุ่นท่านนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการอดอาหารของมนุษย์ค่ะนักวิจัยได้ค้นพบกลไกการเกิดอย่างเป็นขั้นตอนของกระบวนการออโตฟาจีเพราะฉะนั้นจะไม่สามารถทำการสรุปได้อย่างชัดเจนว่าการเกิดออโตฟาจีมากในร่างกายจะทำให้เกิดสภาวะหนุ่มสาวค่ะคำว่าออโตฟาจีมาจากการผสมคำในภาษากรีกนะครับแปลรวมกันว่าการกินตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในเซลล์หรือว่าหน่วยเล็กๆที่ประกอบรวมกันขึ้นมาเป็นสิ่งมีชีวิตครับผู้ทำการวิจัยตัดต่อสารพันธุกรรมของยีสต์ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเพื่อการศึกษากลไกการเกิดในร่างกายมนุษย์ค่ะกระบวนการออโตฟาจีเนี่ยเกิดได้ในเซลล์ที่มีสภาวะเครียดเช่นจากการขาดอาหารเซลล์ก็จะทำการย่อยส่วนประกอบที่มีอยู่ภายในเซลล์เช่นสารโปรตีนสารไขมันหรือส่วนประกอบต่างๆของเซลล์เพื่อให้เซลล์ได้พลังงานกลับคืนมาใช้กรณีนี้นักวิจัยจงใจทำให้เซลล์ขาดอาหารนะครับเซลล์เลยเกิดภาวะออโตฟาจีขึ้นแล้วแบบนี้ถ้าคนเราอดอาหารบ้างเซลล์ในร่างกายของเราจะเอาของเสียมารีไซเคิลแบบออโตฟาจีนี้ด้วยไหมครับภาวะที่เซลล์อดอาหารกับร่างกายอดอาหารนั้นมีความสลับซับซ้อนต่างกันมากเนื่องจากเซลล์เนี่ยมีอยู่เซลล์เดียวแต่ร่างกายนั้นประกอบจากเซลล์หลายๆชนิดจึงไม่สามารถเปรียบเทียบระหว่างการอดอาหารของเซลล์กับการอดอาหารของร่างกายมนุษย์ได้ถ้าเกิดในร่างกายของเราบ้างจะเป็นผลดีหรือผลเสียครับยังตอบไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างของสภาวะร่างกายก็ต้องมีความสมดุลการมีออโตฟาจีมากหรือน้อยเกินไปก็เกี่ยวข้องกับการเกิดโรคบางอย่างได้เช่นการเกิดออโตฟาจีเยอะก็จะทำให้เกิดการเจริญได้ดีของเซลล์มะเร็งแต่ในสภาวะออโตฟาจีน้อยก็จะเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคทางระบบประสาทได้ค่ะออโตฟาจีนี่ค่อนข้างทำให้หลายคนมีความหวังนะครับโดยเฉพาะหลังจากมีงานวิจัยที่พบว่าออโตฟาจีทำให้หนูทดลองมีอายุยืนยาวขึ้นการค้นคว้าวิจัยในสัตว์ทดลองมีการตัดต่อพันธุกรรมเพื่อให้หนูมีสภาวะออโตฟาจีสูงเซลล์หรือร่างกายของหนูนั้นชีวิตยืนยาวขึ้นแต่กระบวนการนี้ก็ยังไม่สามารถสรุปในร่างกายมนุษย์ได้ค่ะแต่นั่นต้องย้ำว่าเป็นการตัดต่อพันธุกรรมไม่ใช่การให้หนูอดอาหารนะครับออโตฟาจีก็เป็นศาสตร์ที่น่าสนใจมีความเกี่ยวข้องกับโรคหลายๆโรคของมนุษย์ในปัจจุบันก็มีการทดลองยาหลายชนิดเพื่อจะพยายามควบคุมสภาวะออโตฟาจีโดยเฉพาะในโรคมะเร็งนะคะแต่สรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นอย่างไรครับการเกิดออโตฟาจีกับการอดอาหารยังไม่สามารถสรุปได้ทางวิทยาศาสตร์ดังนั้นจึงไม่ควรแชร์ต่อค่ะการนำงานวิจัยวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ต่อยอดเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่จะต้องใช้อย่างมีความเข้าใจและถูกต้องจึงจะเกิดผลสูงสุดครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์